3, 2, 1, go! Welcome to วัดมงคลวลาลาสกูเฮ้ โรงเรียนวัดมงคลวราราม ตั้งอยู่หมู่ที่ 1 ตำบลสาคู อำเภอถลาง จังหวัดภูเก็ต อยู่ใกล้กับบริเวณอุทยานแห่งชาติสิรินาถและสนามบินนานาชาติภูเก็ต เปิดการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ค่ะ